สวัสดีครับคุณผู้ชมใครๆก็เข้าครัววันนี้กับผมเชฟก๊อตนะครับมีเมนูง่ายๆมาฝากอีกแล้วครับผมเป็นเมนูหมูนะครับคลุกเกล็ดขนมปังทอดนะครับแต่เราจะเสิร์ฟคู่กับอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับสำหรับส่วนผสมของเมนูหมูคลุกเกล็ดขนมปังทอดนะครับก็มีส่วนผสมดังนี้ครับผมอย่างแรกนะครับเป็นสันนอกหมูนะครับผมผ่าครึ่งตรงกลางเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ค้อนทุบทั้ง2ด้านนะครับต่อมาเป็นไข่ไก่ครับเกล็ดขนมปังครับผมต่อมาเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับเกลือพริกไทยครับผมต่อมาเป็นมันฝรั่งอบนะครับหรือจะใช้เป็นมันฝรั่งทอดก็ได้นะครับบรอกโคลีลวกครับผมหรือจะใช้เป็นบรอกโคลีผัดก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นมะเขือเทศนะครับผักทั้ง3อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับผมทีนี้ส่วนผสมของเราเนี่ยก็พร้อมทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับครับสำหรับหมูคลุกเกล็ดขนมปังทอดนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับปรุงทั้ง2ด้านนะครับหมูที่ผมใช้เป็นหมูสันนอกนะครับแล้วก็นำมาผ่าครึ่งนะครับเพื่อให้เขามีความบางที่บางลงนะครับจากนั้นใช้ค้อนทุบนะครับทั้ง2ด้านเพื่อให้เกิดรอยแยกของเนื้อนะครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยถูกทำลายก็จะมีความนุ่มขึ้นนะครับเมื่อปรุงรสดีแล้วนะครับผมก็จะนำหมูนะฮะลงไปคลุกนะครับกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับการคลุกแป้งเนี่ยนะฮะแป้งจะเข้าไปดูดซึมแล้วก็ดูดซับนะฮะในส่วนของตัวความชื้นหรือว่าน้ำในหมูนะครับทำให้เวลาทอดปุ๊บเนี่ยก็จะได้เนื้อหมูที่แห้งที่ดีนะครับก็คลุกให้ทั่วเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะนำหมูที่ได้นะครับไปคลุกไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังก่อนที่จะทอดนะครับครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็จะนำหมูนะครับที่เราคลุกแป้งเรียบร้อยนะครับลงชุบในไข่ไก่นะครับที่เราตีเอาไว้เอาให้ทั่วเลยนะครับผมจากนั้นนะครับก็จะนำลงไปคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับก็จะคลุกให้ดีนะครับก่อนที่จะนำไปทอดนะครับครับตอนนี้เกล็ดขนมปังก็เกาะกับหมูของผมดีแล้วนะครับผมก็จะนำลงไปทอดเลยนะครับสังเกตดูนะฮะว่าเกล็ดขนมปังเนี่ยจะเกาะแน่นนะครับทั้ง2ด้านนะครับครับผมก็จะทอดนะครับหมูนะครับให้ได้สีเหลืองทองทั้ง2ด้านนะครับโดยใช้เวลาทอดประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูพร้อมๆกันครับครับตอนนี้สีด้านหนึ่งก็เริ่มได้นะครับผมก็จะกลับด้านนะครับให้ได้สีเหลืองทองเสมอกันทั้ง2ฝั่งนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผมก็เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมกับเมนูหมูคลุกเกล็ดขนมปังทอดนะครับซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูสแตนดาร์ดที่ทำง่ายๆเสิร์ฟกับอะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะเลือกเสิร์ฟกับมันฝรั่งอบนะครับบรอกโคลีลวกแล้วก็แต่งสีนิดหน่อยด้วยมะเขือเทศเชอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับครับผมก็มีมันฝรั่งอบอยู่แล้วนะครับจากนั้นผมก็จะลงบรอกโคลีนะครับคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนแปลงผักได้ตามใจชอบเลยนะครับหรือจะใส่เป็นเห็ดเป็นมันบดอะไรก็ได้หมดเลยนะครับด้วยความที่หมูทอดอันนี้นะครับเขาจะมีชิ้นที่ค่อนข้างใหญ่เวลาผมจัดจานเนี่ยผมก็เลือกที่จะนำผักของผมเนี่ยไว้ด้านบนนะครับเพื่อคลุมพื้นที่บางส่วนให้เห็นเฉพาะพื้นที่แค่บางส่วนถ้าไม่งั้นมันจะดูใหญ่ไปทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะไม่ได้สวยงามต่อมานะครับผมก็จะเพิ่มสีแดงเล็กน้อยนะครับด้วยมะเขือเทศเชอรี่นะครับ
คุณผู้ชมสามารถเอามะเขือเทศเชอรี่ไปคลุกกับน้ำมันมะกอกนะครับแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับคล้ายๆเป็นสลัดมะเขือเทศก็ได้นะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมมีชีสอย่างเช่นพาร์เมซานชีสก็สามารถโรยได้เช่นกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการส่วนผสมแบบละเอียดนะครับสามารถติดตามชมได้ที่ foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ